และในวันนี้ก็มาถึงวันที่เราได้มาพบกันอ้าวหายไปไหน ทางนี้ อ๋อโอเคเฮ้ยรู้ไหมวันเนี้ยเรียกมาทำอะไร ไม่รู้ ดูจะเจ๊เจ๊ เช็คชื่อหน่อยละกันอีโอดิยอง มาค่ะเจ๊ มักฉะลาเต้ ค่ะ อีแพ็กทีเซีย มาค่ะ อีซานทาน่า มาตั้งนานแล้วเจ๊ คงต่อไปอีซารีนาซูเปอร์โอ้ยวะ เจ๊เซรีนาซูเปอร์คาลิฟราจิลิสติเอสติอาลิโดเชสว้าวแค่นี้จำไม่ได้ กูขอโทษคงสุดท้าย ลูกสาวกูเอง อีจัก เจ๊ก็บอกแล้วว่าหนูชื่อจอร์แดน เจ๊ขอโทษ คงมังลืม มาค่ะเจ๊เรียกหนูมาวันนี้มีอะไรคะ พูดเลยโอริยง เอางี้นะ นอกจากเขาจะแยกเราไป3 บ้านแล้วเนี่ยมันจะมีวิชาเจยูร้อยเก็บเงินเราเพิ่มอีก จริงวิชาเย็นเป็ดเลยเนี่ยแม่งให้เรียนทำไมก็ไม่รู้ความแบดแอดอะเจ๊ดูดิแค่นี้ยังแบดไม่พออีกเหรอ ไม่ได้การฉันน่ะส่งสายสืบไปแล้ว อยากรู้ไหมว่าชื่ออะไร ชื่ออะไรเจ๊ ฟังนะ มาริยา ไมกา แม็กซิน่า เมดิน่า โอ้ my god เต็ม my มาก god เห็นแค่ชื่อรูปคนนี้แม่งได้ว่ะ เจียง เจเลยเลือกไป ไหนเราลองเรียกมาริยา เจต้องเลย มาริยา มาริยา ลองใหม่ไหมเจลองไหม เจ๊ เจ๊ลองยืนดูเจ๊ลองยืนดู ได้ มันจะมีพลังใช่ไหม ใช่ เราเรียกพลังจาก ดีๆเลย เอาเลย ได้ Impact โปรเจกต์เสียง มาริยา ไม่ได้การเลยจอร์แดนลุกไปดูเร็วลูก อย่าลืมรหัสลับนะลูก รหัสลับ โอ้ยนาทีเร่งด่วนจะมาหัดรับอยู่ได้ โอ้ย กินสมตำสมตำไข่เค็ม ไข่เค็ม สมตำปูปลาร้าสมตำกรุบกรอบ กรุบกรอบ ได้แหลงออก อะไรออก โยหน้าอบต อยู่หน้าอบต อร่อยจังหู้ ร้อยจังหู เอ๊ะ เฮ้ สายสื่อจะเอง เลิศ มาริยา มาแล้วไว้ ใจเย็นเย็ สบาย น มากเจ๊ ยังไง ที่ให้จอยเล่นเปิดเลยก็ได้ต้องมาตำส้มตำอะไรอุ้ยไร้สาระ เดี๋ยวมีสไตล์แอบแฝงไง จริง เอางี้นะ มา ว่า ฉันเนี่ยได้ไปทำการสืบมาเรียบร้อย สืบ ว่า ไป แต่ก่อนที่ฉันน่ะจะไปห้องผอจำได้ไหม จำอะไร ครูสมชาย ตัดผมฉันหงุดหงิดไม่ไหว แต่ที่แรงกว่านั้น ว่า ครูสมชาย มันทำไม มันเป็น ใจ ยังไง เย็นๆใจเย็น ทำไมเจจำลิปของเจได้ไหม จำได้สิ จิ๊บลิปสีแดงเลือดนกฮัมมิงเบิร์ดอ่ะ ๆโอ้ย ลิปแท่งโปรดของฉัน ฉันเห็นว่าครูสมชายอ่ะ มันหยิบขึ้นมา แล้วมันก็ทาเจ มึงกล้ามากนะ อีครูสมชายเป็นกระเทย ปาต่อลูก ก่อน แต่ที่แย่ไปกว่านั้น อ่ะ มีอะไรอีก ฉันได้เข้าไปในห้องผอมาแล้ว เฮ้ย เธอเก่งมาก แล้วรู้ไหม ว่า ฉันเจออะไร เจออะไร ว่า ฉันเจอผอ เออ โอ้โห ต้องใช่ถูกต้อง ไม่แปลกเหรอเจ๊เจอผอในห้องผออ่ะ อ้าว ไปตรงไหน ปกติผอต้องไม่อยู่สิ เออ ใช่ ใช่ ผอโรงเรียนเราเคยอยู่ที่ไหน จริง แต่ เรา ที่แปลกกว่านั้น ว่า ผอมันหยิบกระจกมา เฮ้ เจ๊ ย เอามือข้างหนึงยืนขึ้น อ่ะ มา ละคร พร้อม ใบ้ พูด แหละ ว่า ว่า กระจกวิเศษสว่างค่าเธอใครงามบ้างในราชพี่ เจ๊รู้ไหมนาทีที่มันพูดอย่างนั้น ฉันโกรธมาก เป็นฉันก็โกรธ ฉันโกรธมาก มันใช้มือผิดข้างจริง มันไม่ได้ จริง เลยไม่ตัวจริง แต่ที่แย่กว่านั้นนะ ว่า มันอะได้พูดออกมาด้วย ในเมื่อฉันเป็นผอโรงเรียนนี้
เงินฉันก็จะเอาโรงเรียนฉันก็จะเอาแต่สิ่งที่ฉันไม่เอาอ่ะ คือพวกตุ๊ดฉันจะฆ่าให้หมดเลยไม่ได้การแล้วเราต้องทำตามแผนที่เราเคยวางเอาไว้ทำอะไรกับแผนที่เคยบอกไงอ๋อมาเคยบอกไหม เราต้องสู้นะทุกคน ต้องสู้สุดใจ คือในที่สุด เราก็มีที่หยัดยืน สลัดทิ้งโลกข่มขืน ที่ล้าหลัง มาร่วมญาติตาทับ เสรี มีพลัง จุดไฟสร้างความหวัง จุดไฟหวังสร้างโลกใหม่ให้เสรีกันเลย This is not another story. This is not another drill. I refuse to be another number now. Never staying down. This is something real. ให้หยุดนะ ค่ะ เนี่ย มันจะกิ้ง ความตกใจหยุด เฮ้ย นั่นแหละ เราก็ฝังหัวไว้ เดี๋ยวพี่ ขออีกทีได้ไหมผมขออีกทีได้ไหม ได้ ขอเป็นบุญตาหน่อยอ่ะขอเป็นบุญตาหน่อย แต่เหตุการณ์จริง อ่ะ กระดานลาดไง อ่ะ ที่มันไม่ควรจะหยุดด้วยซ้ำไปเนี่ยหยุด